สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำขนมชั้นอัญชันลายดอกคัตเตอร์นะคะมีเกสรสีเหลืองสวยค่ะแล้วก็อร่อยทำกินได้ทำขายดีแน่นอนค่ะสูตรนี้รับรองเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมกะทินำหม้อมาค่ะใส่หัวกะทิกล่องลงไป100 กรัมน้ำตาลทราย200 กรัมเกลือป่น1/4 ช้อนชานำขึ้นตั้งไฟกลางคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลทรายละลายและกะทิเดือดพล่านเป็นฟองละเอียดอย่างนี้แล้วปิดแก๊สนี่ค่ะฟองหายไปแล้วนำไปพักไว้นะคะรอให้เย็นตัวลงจึงนำไปผสมแป้งได้ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะเหลือเพียงอุ่นๆก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เย็นสนิทเลยนะคะเอาแค่ว่าเขาไม่ร้อนนะคะเราก็นำมาใส่กะละมังแล้วเริ่มผสมแป้งลงไปได้เลยใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง100 กรัมแป้งข้าวเจ้า12 กรัมแป้งเท้าใยม่อมชนิดละเอียด13 กรัมและสุดท้ายหัวกะทิกล่องในส่วนนี้ใส่หัวกะทิกล่องลงไปด้วยนะคะ300 กรัมสำหรับแป้งที่วิใช้ทุกตัวในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังแป้งเท้าใยม่อมแป้งข้าวเจ้าวิมั่นใจใช้ของตราปลาไทย5 ดาวค่ะเป็นแป้งคุณภาพดีคู่ครัวคู่ใจของวิเลยนะคะทำอาหารอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะคาวจะหวานค่ะตีคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีพอละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ยแบ่งแป้งออกมาประมาณ80 ml และส่วนที่เหลือในกะละมังนี่ให้เราแบ่งเป็น2 ส่วนเท่าๆกันในส่วน80 ml นี้ให้เราผสมสีผสมอาหารสีเหลืองไข่เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นเกสรนะคะสีเหลืองส่วนนี้ใส่ผงอัญชันครึ่งช้อนชาในส่วนนี้ไม่ต้องผสมสีอะไรค่ะใช้เป็นสีขาวเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันได้เลยวิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วตอนนี้น้ำเดือดแล้วให้เรายกพิมพ์ขึ้นเลยค่ะพิมพ์ไม่ได้นึ่งนะคะไม่ได้ทาน้ำมันด้วยใช้พิมพ์ยางซิลิโคนความกว้าง5 เซนติเมตรวันนี้ใช้ลายดอกคัตเตอร์ค่ะเตรียมมา18 ดอกเริ่มหยอดเลยนะคะเบาไฟลงให้เป็นไฟอ่อนก่อนไม่ใช่นั้นเดี๋ยวไอ้น้ำจะลวกแขนหยอดสีเหลืองเป็นเกสรก่อนค่ะหยอดลงไปครึ่งช้อนชาหยอดครบแล้วปิดฝาเราจะนึ่งไฟกลางนะคะชั้นแรกเนี่ย3 นาทีชั้น2และชั้นต่อไปให้เพิ่มขนาดช้อนนะคะเป็น1 ช้อนชาใช้สีขาวนะคะชั้น2คนทุกครั้งค่ะถ้าทนไอความร้อนได้ก็ไม่ต้องลดไฟก็ได้นะคะใช้ไฟกลางไปตลอดเลยปิดฝานึ่งต่อค่ะแต่ละชั้นเนี่ยให้เพิ่มเวลาขึ้นชั้นละครึ่งนาทีเพราะฉะนั้นชั้นที่2เนี่ยจะกลายเป็น3 นาทีครึ่งทีนี้ชั้นที่3ค่ะสีอัญชัน1 ช้อนชาและชั้นต่อไปเราจะหยอดสลับกันระหว่างสีอัญชันกับสีขาวนะคะจนเต็มพิมพ์เลยสำหรับเปิดนี้ก็เป็นเปิดสุดท้ายนึ่งจนเต็มพิมพ์แล้วนะคะได้ทั้งหมด6 ชั้นค่ะรวมเกสรด้วยปิดแก๊สส่วนแป้งก็เกือบหมดนะคะเกสรเนี่ยเหลืออยู่แล้วเล็กน้อยแป้งสีขาวหมดเลยค่ะแป้งสีอัญชันเหลือเล็กน้อยให้เรายกลงไปพักไว้รอให้เย็นตัวลงสนิทดีจึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้เวลาแกะก็ง่ายมากเลยนะคะวิล้างมือสะอาดแล้วนะแงะดึงออกมาให้เขาล่อนออกมารอบๆเนี่ยค่ะพอล่อนรอบแล้วก็งัดได้เลยนี่ค่ะจะได้แบบนี้ด้านข้างก็จะเห็นเป็นเลเยอร์สำหรับสูตรนี้วิทำไว้18 ดอกก็จะได้3 กล่องเวลาทานก็ฉีกทานได้เลยนี่ค่ะเนื้อขนมมีความนุ่มยืดหยุ่นและรสชาติเนี่ยอร่อยมากๆค่ะขอบอกสูตรนี้วิทำประจำหวานหอมมันพอดีทุกอย่างเลยค่ะอันนี้เราก็ปิดฝานะคะมีฝาปิดทำไว้18 ดอกก็จะได้แบบนี้3 กล่องด้วยกันค่ะลองไปทำกันดูเลยและอย่าลืมใช้แป้งคุณภาพดีจากตราปลาไทย5 ดาวนะคะหาซื้อได้ง่ายค่ะห้างสรรพสินค้าทั่วไปซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศและร้านโชห่วยใกล้บ้านท่านวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ